ท่านผู้ชมฮะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่นายชาญวิทย์เกษตรศิรินะครับอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการเล่าเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนะครับก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ตำหนินะครับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในปัจจุบันนี้นะครับนายชาญวิทย์บอกว่ามีแต่สอนให้ท่องจำชื่อนะฮะมีแต่สอนถ้าให้ท่องจำปีพศนะครับประมาณนั้นไม่ได้ให้ปลูกฝังให้เด็กมีทัศนคติหรือว่าฝึกคิดอะไรเลยวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาท่องจำนะครับ Facebook ของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ท่านก็ได้เผยแพร่ข้อคิดเห็นของศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ปิยนาถบุญนาคประธานสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองราชบัณฑิตยสถานนะครับราชบัณฑิตยสภาสาขาวิชาประวัติศาสตร์ที่ได้แสดงทัศนะต่อความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์นะฮะของนายชาญวิทย์นะครับศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ปิยนาถบอกว่าอังคารที่ 4 มิถุนายนรายการท็อปข่าวเที่ยงซึ่งเป็นอีกรายการหนึ่งที่ดิฉันชอบดูช่วงที่ไม่ติดประชุมดิฉันค่อนข้างไม่สบายใจเมื่อเห็นโพสต์เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ที่ท่านอาจารย์อาวุโสทางด้านประวัติศาสตร์คือดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริผู้มีชื่อเสียงและเป็นท่านหนึ่งที่ได้แสดงน้ำใจกับดิฉันอย่างมากโดยเฉพาะคราวที่ดิฉันเป็นประธานจัดประชุมนานาชาตินักประวัติศาสตร์แห่งเอเชียครั้งที่ 14ที่จัดเป็นครั้งที่ 2ในประเทศไทยหลังจากการจัดครั้งแรกเมื่อกว่า 20 ปีก่อนซึ่งดิฉันยังประทับใจอยู่เสมอเมื่อมีการนำข้อเขียน The Subject of History in Thailand ของอาจารย์มานำเสนอในรายการนี้ดิฉันก็ไม่สบายใจและในฐานะที่ดิฉันได้รับการสอนอบรมให้เรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยมาตั้งแต่ในครอบครัวคุณพ่อซึ่งเป็นคนรถไฟที่สอนให้ดิฉันตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์และพระคุณของบรรพบุรุษเสริมโดยคุณแม่ท่านทั้งสองสอนให้ดิฉันรู้รักกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเมื่อศึกษาตลอดระดับชั้นประถมมัธยมที่โรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์และต่อด้วยการศึกษาป.ตรีและป.โทวิชาประวัติศาสตร์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาได้เรียนรู้ระเบียบวิธีการศึกษาวิจัยทางประวัติศาสตร์ควบคู่การศึกษาเนื้อหาประวัติศาสตร์ทั้งไทยและสากลรวมทั้งโบราณคดีและต่อมาเมื่อได้ทำวิทยานิพนธ์และทำวิจัยอีกหลายเรื่องได้อ่านและจับต้องเอกสารร่วมสมัยที่ศึกษาซึ่งถือเป็นหลักฐานชั้นต้นทางประวัติศาสตร์อันมีคุณค่าทั้งตัวเอกสารเองและเนื้อหาในเอกสารจนมาถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วได้นำองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่บุพการีบรรพบุรุษและบูรพาจารย์มอบให้มาสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณประโยชน์ให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมโดยรวมดิฉันยินดีและภาคภูมิใจที่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ในประเทศไทยและได้รับสิ่งดีงามหลายอย่างจากวิชาประวัติศาสตร์เสมอมาดิฉันจึงไม่เห็นด้วยต่อข้อความของท่านอาจารย์ดร.ชาญวิทย์ที่ว่าวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ค่อนข้างน่าเบื่อหน่ายในเมืองไทยไม่ค่อยมีคนอยากจะเรียนกันมากนักจนตลอดบทความดิฉันเห็นด้วยกับ3พิธีกรในรายการท็อปข่าวเที่ยงโดยเฉพาะในประเด็นที่พอสรุปได้ว่าประเด็นที่เป็นแง่ลบของวิชาประวัติศาสตร์จากบทความข้างต้นไม่ใช่อยู่ที่ตัววิชาประวัติศาสตร์แต่อยู่ที่ตัวผู้สอนหรือถ่ายทอดวิชาและเนื้อหาประวัติศาสตร์มากกว่าซึ่งดิฉันขอเสริมว่าผู้ที่ศึกษาผู้สอนหรือผู้ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังผ่านการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบวิเคราะห์สังเคราะห์นำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องด้วยเหตุผลอันมีหลักฐานที่เชื่อถือได้และอ้างอิงได้อย่างรอบด้านรองรับโดยปราศจากอคติหรือให้มีอคติน้อยที่สุดวิชาประวัติศาสตร์จึงเป็นวิชาที่มีคุณค่ามีความสำคัญทำให้ผู้ศึกษามีเหตุผลรอบคอบรู้จักตนเองและรากเหง้าของตนตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของสถาบันหลักของชาติขณะเดียวกันที่รู้จักผู้อื่นด้วยในลักษณะรู้เขารู้เราซึ่งย่อมเป็นผลดีกับผู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในแนวทางที่ถูกต้องตามหลักวิชาการดิฉันเพียงต้องการแสดงความคิดเห็นทางวิชาการให้ปรากฏเป็นอีกแนวทางหนึ่งนายคนนี้ฮะดร.ชาญวิทย์บอกว่าวิชาประวัติศาสตร์น่าเบื่อสอนให้แต่จำชื่อพระมหากษัตริย์ครองราชย์ปีไหนทรงทำยุทธหัตถีปีไหนอะไรประมาณนั้นให้จำแต่ชื่อกับปีพศนะฮะความจริงอาจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์ปิยนาถท่านก็บอกว่าก็เห็นด้วยกับรายการท็อปข่าวเที่ยง
ที่บอกว่าอยู่ที่ตัวคนสอนนะอยู่ที่ตัวคนสอนหรือว่าตัวคนที่ถ่ายทอดให้กับเด็กๆนักเรียนนักศึกษามากกว่าว่าสอนแบบนั้นหรือเปล่าสอนให้ท่องจำหรือเปล่าหรือว่าสอนให้รู้จักคิดใช่ไหมฮะถ้ามันเบื่อถ้ามันน่าเบื่อหน่ายจริงสอนให้แต่ท่องจำนะฮะผมว่าปัจจุบันนี้ไม่มีนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่แล้วฮะคุณชาญวิทย์ทุกวันนี้มีนักประวัติศาสตร์หนุ่มสาวรุ่นใหม่เยอะแยะนะคุณชาญวิทย์ลองไปเปิดดู YouTube นะฮะและหาดูนะจะเจอนักประวัติศาสตร์หนุ่มๆสาวๆอายุ20กว่า30ต้นๆเขาทำ YouTube ก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มียอดวิวบางคนเนี่ยหลายล้านคนนะฮะเป็นเด็กสาวก็มีนะฮะแล้วก็พูดจาในมุมมองของประวัติศาสตร์ในมุมมองของเขาซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของการท่องจำปีพศเลยนะฮะเขาเพียงแต่สงสัยว่าชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรืออย่างคุณเห็นชัดๆก็คือคุณรอมแพงนักเขียนเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตนะฮะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะฮะแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่ามันต้องมีการกล่าวถึงนะวิชาประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องในอดีตไงเราก็ต้องกล่าวถึงว่าในสมัยนั้นปีพศนี้ของรัชสมัยนี้นะฮะบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องมีเพื่อจะได้ให้รู้ว่าโอ้โหบ้านเมืองของเราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ซึ่งสามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้นะตั้งแต่สมัยปีพศ2411แล้วใช่ไหม150กว่าปีแล้วอ่ะ2411เราก็ต้องบอกปีพศเพราะให้รู้ว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาได้และคำนวณล่วงหน้าตั้งแต่ปีพศ2409นะล่วงหน้า2ปีนะว่าอีก2ปีเนี่ยจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงดูได้ที่สยามที่ตำบลไหนหมู่บ้านไหนด้วยนะแล้วก็เกิดขึ้นจริงต้องเกิดขึ้นจริงแน่เพราะว่าท่านแบบคือรัชกาลที่4ท่านมั่นใจมากแล้วก็ทรงเชิญทูตานุทูตต่างๆมากมายเชิญแขกต่างประเทศมาเพียบมารอดูอ่ะถ้าไม่เกิดอ่ะใช่ไหมฮะถ้าไม่เกิดจะเป็นยังไงใช่ไหมมันก็อดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงปีพศไงครับใช่ไหมการเลิกทาสการเกิดถนนสายแรกนะมันก็ต้องพูดถึงแต่ไม่ได้แบบโอ้โหท่องจำเอาเป็นเอาตายแต่ต้องรู้ว่าสตอรี่เนื้อหาตอนนั้นมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะเรามีธงชาติของเราเนี่ยธงช้างเผือกเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก่อนจะมีธงช้างเผือกมีธงไหมมีธงหรือเปล่ามีแล้วมันเป็นยังไงอันนี้คือพระพลาที่ในหลวงรัชกาลที่4นะทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อให้บรรดาแขกที่มาจากสิงคโปร์มาจากอังกฤษมาจากฝรั่งเศสมาดูสุริยุปราคาที่นี่ที่ว่ากอประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชมฮะยังเป็นป่าอยู่เลยอ่ะนี่หันหน้าออกทะเลนะหันหน้าออกทะเลนะทุกวันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่หนึ่งนะเห็นไหมฮะคือคนเรามันบูลลี่อ่ะมันเหยียดใช่มันแซะนะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเล่าที่ทางคนของก้าวไกลออกมาดิ้นกรณีที่ทหารจะไปอบรมครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ก็เริ่มมาจากเจี๊ยบที่โพสต์ก่อนเจี๊ยบโพสต์ก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้มีปรมีไวยจงเจริญบัญชีรายชื่อของก้าวไกลก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าทำไมไม่เอาครูที่สอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมาอบรมครูทำไมเอาทหารมาสอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการยัดเยียดใช่ไหมแล้วทำไมต้องไปเสียงบประมาณเสียค่าใช้จ่ายอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็เลยโพสต์ไว้ว่าทหารเหล่านี้เนี่ยที่สพทจะมาอบรมครูสอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นทหารที่เรียนประวัติศาสตร์ผ่านการฝึกฝนอบรมวิธีการเล่าเรื่องทางประวัติศาสตร์และที่สำคัญเป็นฝ่ายของสพทขอตัวไปนะทำหนังสือขอตัวไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน904ซึ่งเป็นหน่วยงานในหน่วยราชการในพระองค์ชื่อย่อก็คือสอย.นะแล้วที่ผ่านมาก็มีหลายหน่วยงานที่ขอทหารที่เป็นครูจากสอย.นั้นไปช่วยอบรมให้โดย
เขาไม่คิดค่าใช้จ่ายสพทเห็นแบบนี้ก็เลยทำเรื่องขอไปบ้างอาจารย์ฮานนท์เมื่อวานนี้โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะมาเป็นข้ออ่านแล้วเข้าใจแล้วอ๋อทหารเหล่านี้เนี่ยเขาผ่านการเรียนการสอนเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มายาวนานมากใช่นะฮะจนเชี่ยวชาญหน่วยงานอื่นก็เลยทำเรื่องขอตัวสพทเห็นแบบนี้ก็เลยขอตัวอาจารย์เหล่านี้ซึ่งเป็นทหารมาช่วยอบรมครูจากสพทเรื่องการสอนวิชาประวัติศาสตร์แค่นี้เองฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับย้ำโอ้โหแต่คนของก้าวไกลดิ้นอย่างนี้ยัดเยียดไม่ใช่หน้าที่ของทหารที่จะต้องไปอบรมนะฮะเป็นไงฮะคือวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ตัวเองเนี่ยเป็นตุเป็นตะมากคิดว่าต้องใช้งบประมาณมากคิดว่าเขาสอนแบบท่องจำคิดว่าเขาต้องยัดเยียดให้กับครูเหล่านี้ซึ่งมันไม่ใช่โลกแคบมากนะพวกนี้เนี่ย โลกแคบมากคือมันต้องถึงเวลาโพสต์แต่ไม่มีอะไรจะโพสต์ไงก็เลยเอาเรื่องนี้แหละวะนะโอ้โพสต์แบบมีแต่เปลือกนะฮะมันแสดงถึงความกลวงของคนโพสต์อ่ะรู้เลยวิธีโพสต์นะวิธีตั้งเขียนแคปชั่นวิธีพูดเนี่ยมันสะท้อนถึงสติปัญญามันสมองเลยนะว่ามันกลวงหรือว่ามีเนื้อสมองแน่นขดกันแน่นนะมันสะท้อนเลยใช่บางคนเนี่ยแบบโอ้โหตื้นเขินมากแล้วก็รู้เลยว่าไม่มีอะไรแน่นะคือคนพวกนี้เนี่ยมีอคติกับทหารใช่มีอคติจริงๆนะพอคุณเห็นคำว่าทหารปุ๊บเอาแล้วเดี๋ยวครูอยู่ฝั่งตรงข้ามโดยที่ไม่ได้ดูเนื้อหาสาระเลยว่าทหารเขาเข้ามาทำอะไรประเจี๊ยบมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ